ญมาเชิญมาร่วมลอยกระทงดีกว่าพ่อแม่คงคาให้เราสุขใจรำวงริมตะลิ่งรำวงริมตะลิ่งสุขเสียจริงพวกเราชาวไทยรื่นเริงสนุกโอ้ยน้องการได้ยินเพลงเป็นไม่ได้เลยนะลูกนะอีกน้อยได้ไปเป็นพระเอกลิเกโอ๊ยทำไม่ได้อ่ะใบตองมันแตกหมดแล้วเนี่ยเอ้าก็พี่จันทรไปทำทางยาวทำไมพี่จันทรต้องพับขวางไปทำตามรอยเส้นของมันอย่างนั้นมันเลยแตกไงโอ๊ยไม่ทงไม่ทำมาแล้วยากใครไปทำได้วะฉันนี่ไงทำได้มาเดี๋ยวฉันทำให้เองเออแก้วมันทำไปนี่ของฉันน่ะใส่ดอกบานไม่รู้โดยแต่ของพี่จันทร์กับพี่ไพฑูรย์ใส่ดอกรักกับดอกบานไม่รู้โดยนะจะได้รักกันไม่รู้โดยเนี่ยจะใส่อะไรก็ใส่ใส่ไปเถอะฉันไม่ไปลอยนะกระทงกระเทิงเนี่ยเดินจะเดินไม่ไหวอยู่แล้วปวดหลังแบกท้องโตๆไปแบบเนี้ยคนเขาได้หัวเราะกันตายใครจะหัวเราะก็ช่างมันเถอะจันทร์ไปลอยกับไพฑูรย์มันไพฑูรย์มันจะได้ดีใจเนี่ยเท่ากับว่าไปลอยด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกเอาลูกในท้องเนี่ยไปขอพรพระแม่คงคาแม่พระแม่คงคาอะไรล่ะบ่อน้ำหมู่บ้านแล้วไม่ว่าเอาบ่อน้ำในหมู่บ้านแล้วมันยังไงพี่ฉันก็ลอยมาทุกปีสนุกจะตายไปตอนดึกๆนะไปเก็บเอากระทงชาวบ้านเอาเงินที่เขาลอยมาด้วยรวยไปเลย เองนี่ก็นางแก้วไปเถอะจันทร์แม่ก็ไปเราไปลอยเอาเรื่องทุกข์เรื่องโศกเรื่องร้ายๆที่มันไม่ดีเข้ามาเนี่ยให้มันลอยไปต่อไปเนี้ยเราจะเจอแต่เรื่องดีๆในชีวิตใช่พี่จันทร์เราไปลอยสิ่งที่มันคาใจปล่อยวางมันไปตัดผมตัดเล็บตัดเรื่องของคนที่ทำให้เราไม่มีความสุขออกไปให้หมดเราทุกคนจะได้เริ่มชีวิตใหม่แล้วก้าวไปข้างหน้าอย่างโล่งอกสบายใจไม่ต้องมีเรื่องเดิมๆที่ทำให้เรารู้สึกแย่ๆอีกต่อไปไงทำไมยังไม่แต่งตัวอีกล่ะพี่ก็ไม่อยากไปเหมือนกันฉันรู้แล้วทำไมพี่จะไม่อยากไปฉันจำได้นะสมัยก่อนพี่ไปลอยกระทงทีแต่งตัวแต่หัววันแต่งจนหล่อที่สุดในหมู่บ้านเลยไม่ขนาดนั้นหรอกถึงขนาดนั้นเลยเหรอพี่เพราะว่าพี่ต้องรีบไปควงกับอียุพินไงแต่เวลาเนี้ยพี่ต้องไปกับฉันอีอ้วนอึ่งอ่างท้องแก่พี่ไม่จำเป็นต้องแต่งตัวหล่ออีกแล้วล่ะพี่ไม่สนใจแล้วว่าพี่จะหล่อไปทำไมเพราะว่าพี่มีเมียเป็นฉันไงถ้าพี่จะไปกับแม่กับจินดาพี่ก็ไปเลยนะฉันปวดขาขี้เกียจเดินก็ไม่ต้องเดินไงที่ล้างรถให้เนี่ยก็รู้ว่าเดินไปไม่ไหวก็จะให้นั่งรถไปแล้วรถมันก็สกปรกมากพี่ก็เลยต้องรีบล้างพี่อยากให้เองนั่งรถไปสบายๆตกลงจะไปไม่ไป